กับหมูป่าคนสีมันเป็นปากก้อตัวนี้นะปากไซอี้พวกอ่ะพวกมาจะพาทุกคนมาย่างเลาะตลาดลาวตลาดที่ใหญ่ที่สุดในนครหลวงเวียงจันทร์นี่โซนแรกพบกับน้อง2 คนมาซื้อมักเกี้ยงเฮ้ยโซนขายมักไม้แล้วก็เครื่องแห้งต่างๆมีทั้งไข่ข้าวสารว้ามามีฮอตทั่วดินสาลีนี่จักมักอีกอย่างโมโหคือกันมีฮอตมากกัดทันแล้วก็มากส้มอีกอย่างอันนี้นี่แล้วก็มีฮอตมากส้มหาวมะนาวโฮกโอ้โหนี่จะเป็นฟ้านี่เม่นอย่างหั่งต่อปลาโถนางบักใหญ่เอามาทอดเอามาแกงโอ้ยแกงสนมไม้ส้มนี่คือสิแซ่บคักพี่น้องถามละ